มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่มีมินิซีรีส์มาเล่าอีกแล้วจ้าชื่อเรื่องบุปผาซ่อนแค้นซึ่งเรื่องย่อก็คือมันเป็นเรื่องราวของนางเอกที่ชื่อเซียอันเลอร์ในช่วงวัยเด็กครอบครัวถูกคู่หมั่นเซียวเย่ทิ้งใส่ร้ายจนพบกับความหายนะนางเอกต้องอดทนกับความอัปยศเพื่อเข้าใกล้ศัตรูเซียวมู่หลานน้องชายเซียวเย่ทิ้งชื่นชมในตัวนางเอกแล้วก็เลยกลายเป็นความรักความแค้นแบบรักสามเศร้ามาติดตามกันนะว่าจะจบยังไงเปิดเรื่องมาที่งานแต่งงานของนางเอกเซียวเย่ทิ้งเป็นคนฉุดนางเอกออกมาจากเจ้าบ่าวก็คือน้องชายต่างแม่ของตัวเองเซียวเย่ทิ้งพยายามจูบนางเอกแต่นางเอกผลักออกกระซิบว่าผ่านคืนนี้ไปนางก็เป็นน้องสะใภ้เป็นฮูหยินของเซียวมู่หลานน้องชายแล้วนะเซียวเย่ทิ้งไม่แคร์บอกอย่าลืมสิว่านางเป็นคนของเซียวเย่ทิ้งมาก่อนไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือหัวใจแล้วก็ค่อยๆถอดชุดนางเอกทีละนิดทั้งคู่จูบกันเหมือนรักกันมากแต่ตอนที่เซียวมู่หลานพาคนตามมาถึงนางเอกก็ผลักออกแล้วร้องไห้วิ่งไปหาถามว่าทำไมถึงมาช้าส่วนเซียวมู่หลานท่าทางโกรธเหลือเซียวเย่ทิ้งที่ยืนทำสายตาทั้งอึ้งทั้งเสียใจอยู่คนเดียวที่แท้ครึ่งปีก่อนหน้านี้นางเอกพกพาความแค้นมาเต็มพิกัดที่เซียวเย่ทิ้งมีสัญญามั่นกันมาตั้งแต่เด็กแต่กลับฆ่าล้างตระกูลเซียอันบ้านนางเซียวเย่ทิ้งเป็นคนขี้ระแวงโหดเหี้ยมอำมหิตผูกพันกับเซียวมู่หลานน้องชายต่างแม่นางเอกก็เลยกะจะทำลายความรักของพี่น้องคู่นี้แหมโมเมนต์พี่น้องมันน่าจิ้นเวอร์ทำภาพซะสวยเชียนางเอกนั่งอาบน้ำรอใครซักคนโผล่มาอยู่ไม่นานเซียวมู่หลานก็โผล่เข้ามาเจอตอนที่นางเอกกำลังจะถอดเสื้ออาบน้ำเซียวมู่หลานตกใจลนลานจะรีบออกไปเพราะตัวเองแค่คิดจะมาดูดอกไม้แต่ไม่ทันไรเซียวเย่ทิ้งก็ส่งเสียงเรียกตามหาเซียวมู่หลานยิ่งอึ้งเพราะตัวเองหนีซ้อมธนูมาที่นี่รีบบอกนางเอกว่าขอหลบหน่อยนางเอกไม่พูดอะไรหันมาดึงเซียวมู่หลานลงไปในอ่างน้ำด้วยกันทันทีช็อตตกหลุมรักมันต้องเข้าแล้วเนอะเซียวเย่ทิ้งเข้ามาแล้วกวาดตามองเห็นในอ่างน้ำมีรอยฟองอากาศก็เลยกะจะรอจับน้องชายที่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนได้นางเอกค่อยๆโผล่มาหน้าตาทั้งน่ารักและเซ็กซี่ถามว่าพระเอกหลงทางมาหรอจนพระเอกมีอึ้งไปเหมือนกันไม่ทันไรเซียวมู่หลานก็ทนไม่ไหวพ่นฟองอากาศเซียวเย่ทิ้งสายตาเปลี่ยนทำท่าจะลงมาดูนางเอกก็เลยขู่ว่าถ้าลงน้ำมานางจะร้องเรียกคนให้ช่วยถ้ามีคนมาเจอเซียวเย่ทิ้งต้องรับผิดชอบนางชั่วชีวิตโหแล้วก็ยังทำท่ายั่วยวนใส่ในที่สุดเซียวเย่ทิ้งก็เลยหลบตาถามว่านางคือปานเมืองที่มาจัดดอกไม้ที่โจรสินะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่านางได้รับเชิญให้มาจัดดอกไม้นางเอกก็เลยบอกว่าให้ไปรอที่โถงหน้าแล้วนางจะตามไปพอเซียวเย่ทิ้งไปแล้วเซียวมู่หลานถึงโผล่ออกมาได้แล้วก็บอกจะรับผิดชอบนางเอกเองแต่นางเอกพูดว่าวันนี้ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราทั้งนั้นเมื่อครึ่งปีก่อนนางเอกไปหาหมอผีเพื่อแลกทุกอย่างเพื่อการแก้แค้นนางเอกที่จริงมีแผลเป็นครึ่งหน้านางยอมปลูกหนอนพิษคุณใสซึ่งต้องเอามันไปปลูกในคนที่นางแค้นถ้าภายใน1 ปีนางทำให้คนคนนั้นจริงใจด้วยไม่ได้ก็จะโดนหนอนพิษแว้งกัดจนตายนางเอกยอมรับทุกอย่างแม้จะต้องเจ็บปวดมากมายแล้วมันยังทำให้โฉมหน้าของนางกลับมาสวยเหมือนเดิมอีกด้วยเซียวเย่ทิ้งฝันเห็นตัวเองอยู่ในอ่างน้ำมีนางเอกบุกมาโอบคอถามว่าจำนางไม่ได้หรอนางก็คือฝันร้ายที่เหลือในชีวิตของเซียวเย่ทิ้งไงที่จริงแล้วนางเอกรู้จักกับเด็กชายคนหนึ่งตั้งแต่เด็กคนนั้นเคยซื้อปิ่นน้อยที่มีอัญมณีสีแดงเม็ดเล็กๆห้อยน่ารักอยู่ให้แล้วก็เคยพูดว่าจะไม่มีทางทำนางเอกหายแล้วถ้าสวมมันไว้นี่คือความทรงจำที่เคยล้ำค่ามากสำหรับนางเอกเช้าวันต่อมานางเอกค่อยๆย่องเข้ามาเซียวเย่ทิ้งมารอนางอยู่ในห้องจัดดอกไม้นางเอกต้องการจะฝังหนอนคุณใสซึ่งมันต้องถูกฝังตอนที่ไม่ระวังตัวที่สุดเท่านั้นเซียวเย่ทิ้งระแวงมากน้ำจากนางเอกก็ไม่ยอมกินดอกไม้ก็ไม่เลือกชนิดที่นางเอกหยิบเลยบอกไม่เข้าใจเรื่องดอกไม้หรือว่าสาวงามนางเอกเดินหยิบดอกไม้ไปจัดลงจากการชิวๆแถมยังพูดเรื่องดอกไม้ดอกชาไปเรื่อยว่ามีรสนิยมไม่ธรรมดาแต่ถึงจะเลือกดอกไม้ที่ฮูหยินผู้เฒ่าชอบก็เท่ากับเอาความชอบหรือจุดอ่อนมาให้คนอื่นดูนี่นาแล้วก็ยกแจกันดอกไม้ที่จัดอย่างสวยมาส่งให้บอกนางอวยพรให้ฮูหยินผู้เฒ่าเช่นกันก่อนจะแกล้งล้มท่าสวยๆลงไปบนตักเซียวเย่ทิ้งแล้วก็ฝังหนอนคุณใส่ลงไปที่คอโอ้โหเดี๋ยวก่อนนางเอกคือร้ายมากอ่อยสุดๆเซียวเย่ทิ้งอึ้งไปนิดเดียวแล้วก็ผลักนางกระเด็นเซียวเย่ทิ้งรู้สึกมึนหัวแล้วเหมือนถูกนางเอกดึงดูดแปลกๆโดนเสน่ห์เข้าไปแล้วแกนางเอกก็สวยน่ารักมากด้วยเซียวเย่ทิ้งเกือบควบคุมตัวเองไม่ได้แต่แล้วก็รีบหยิบแจกันดอกไม้แล้วเดินหนีไปเลยสาวใช้นางเอกเข้ามารายงานว่าจัดการทุกอย่างไว้ในแจกันเรียบร้อยแล้วนางเอกมีแผนอะไรอีกเซียวมู่หลานนี่ก็ตกหลุมรักนางเอกไปอีกคนแอบวาดรูปนางเอกเหม่อไปแล้วค่ะที่จริงนางเอกกะเข้าทางเซียวมู่หลานให้เซียวเย่ทิ้งคิดว่าพวกนางรู้จักกันโดยบังเอิญไม่งั้นเซียวเย่ทิ้งที่ขี้ระแวงต้องไม่ยอมให้นางเข้าใกล้ง่ายๆแน่
ไม่นานฮูหยินผู้เฒ่าก็เรียกเซียวเย่ทิ้งกับแม่มาด่าเพราะว่านางมีผื่นขึ้นหาว่าวางยาในดอกไม้โวยวายใหญ่โตไม่สนอะไรทั้งนั้นจนนางเอกเข้ามาขอพบเสี่ยวมู่หลานออกหน้าให้ว่ารู้จักนางเอกแหมกับเสี่ยวมู่หลานนี่หลานรักฮูหยินผู้เฒ่าเลยจ้ะพอนางเอกเข้ามาก็ปลายตามองเซียวเย่ทิ้งแวบเดียวส่วนเซียวเย่ทิ้งสายตาระแวงมากนางเอกรีบบอกว่าเซียวเย่ทิ้งไม่ได้สั่งให้นางวางยาแต่ฮูหยินผู้เฒ่าน่าจะเป็นภูมิแพ้จากปุ๋ยในกระถางต้นไม้แล้วนางก็เอายาทาแก้แพ้มาให้ด้วยฮูหยินผู้เฒ่าทาแป๊บเดียวก็หายก็เลยอารมณ์ดีเสี่ยวมู่หลานกระซิบขออะไรนิดเดียวนางก็หัวเราะพยักหน้าซึ่งเสี่ยวมู่หลานก็คือขอให้นางเอกมาเป็นนักจัดดอกไม้ที่จวนแหมมันง่ายไปนางเอกอมยิ้มตอบตกลงทันทีส่วนเซียวเย่ทิ้งก็คิดในใจว่านางเอกจะทำอะไรกันแน่คืนนั้นนางเอกแอบมาเดินลับๆล่อๆก็เจอเซียวเย่ทิ้งมาดักขวางทางบีบคอข่มขู่ซะเลยแหมพ่อร้ายเกินนางเอกเหมือนใช้คำสาปจนเซียวเย่ทิ้งเอาแต่คิดถึงเห็นภาพนางเข้ามาใกล้แล้วสาปตัวเองในอ่างน้ำขยับตัวแทบไม่ได้เซียวเย่ทิ้งสะดุ้งตื่นกลางดึกคิดถึงในอดีตที่สมัยเด็กเคยอยู่บ้านนางเอกวันที่โดนฆ่าล้างสกุลลูกน้องเอาปิ่นนางเอกมาให้ดูแล้วก็บอกนางเอกถูกไฟคลอกตายไปแล้วในใจเซียวเย่ทิ้งไม่มีใครแทนที่นางเอกได้ตลอดไปตัดกลับมาตอนที่เซียวเย่ทิ้งขวางนางเอกไว้พระเอกถามว่านางเป็นใครทำไมต้องทำร้ายตัวเองด้วยขู่เบาๆว่าให้อยู่ห่างตัวเองซะแต่นางเอกไม่กลัวบอกถ้าคิดว่านางอันตรายก็แค่ฆ่านางทิ้งไปซะสิง่ายจะตายก่อนจะค่อยๆลูบแขนเซียวเย่ทิ้งทำให้นอนพิษทำงานแล้วก็อ่อยเซียวเย่ทิ้งอีกแล้วเข้ามาพูดใกล้ๆว่าถ้าไม่รู้เรื่องสตรีจริงนางสอนก็ได้นะใกล้ซะจนเซียวเย่ทิ้งเห็นภาพในความฝันแต่เซียวเย่ทิ้งพูดเสียงเข้มว่าไม่มีใครกล้าสอนตัวเองมาก่อนแล้วเดินจากไปแหมใจแข็งสุดๆเซียวมู่หลานมายืนตากหิมะรอนางเอกพร้อมเตาอุ่นมืออย่างกับพ่อหมาน้อยพอนางเอกออกมาก็รีบส่งเตาอุ่นมือให้แล้วก็ห่มเสื้อคลุมขนแกะให้ทันทีเป็นน่ารักเซียวมู่หลานบอกนางเอกว่านางตัวคนเดียวคงจะลำบากถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้มาหาตัวเองได้ทุกอย่างนางเอกหันมายิ้มให้แล้วก็รับคำพอหนุ่มน้อยก็โดนตกไปอีกรัวๆไม่นานนางเอกก็เผาร้านดอกไม้ตัวเองทิ้งเลยเพราะภายใน1 ปีนางต้องทำให้เซียวเย่ทิ้งหลงรักไม่งั้นนางก็ต้องตายเช่นกันเวลาการล้างแค้นของนางมีอยู่แค่ปีเดียวเท่านั้นในใจนางเอกยังได้ยินเสียงพ่อแม่กรีดร้องแล้วนางเอกก็เดินน้ำตาซึมคิดในใจว่าจะให้เซียวเย่ทิ้งชดใช้ทุกอย่างพอมาถึงจวนสกุลเซียวก็เจอเซียวมู่หลานวิ่งออกมาหานางเอกถามว่าก่อนหน้านี้ที่เคยพูดว่าจะช่วยนางพูดจริงไหมแล้วนางก็เป็นลมไปในอ้อมกอดเซียวมู่หลานเลยเซียวมู่หลานเช็คชีพจรนางเอกก็แปลกใจที่ชีพจรสับสนมากแต่ก็คอยดูแลนางเอกอยู่ข้างๆเซียวเย่ทิ้งก็มาแอบมองเช่นกันพอนางเอกฟื้นมาก็ทำหน้าแปลกใจเพราะว่าห้องนี้เซียวมู่หลานตกแต่งเหมือนห้องเดิมของนางเป๊ะแถมยังปูที่นอนงีบที่นี่เพื่อดูแลนางแหมพ่อไมโครเวฟแล้วก็พูดถึงชีพจรนางที่แปลกประหลาดนางเอกบอกปัดว่านางคงแค่ตกใจละมั้งที่จริงเซียวมู่หลานศึกษาวิชาแพทย์มาบ้างแล้วก็บอกให้นางเอกพักอยู่ที่นี่อย่างสบายใจพออยู่คนเดียวปุ๊บนางเอกก็อมยิ้มเย็นคิดในใจว่าฝันร้ายของเซียวเย่ทิ้งมันเริ่มขึ้นแล้วนางเอกวางแผนว่าจะดึงให้แม่เซียวเย่ทิ้งลงมาจากตำแหน่งเพราะสิ่งที่เซียวเย่ทิ้งสนใจคือตำแหน่งลูกเมียเอกถ้าทำได้รับรองว่าจิตใจต้องสับสนง่ายต่อการโจมตีเซียวมู่หลานมาฝึกธนูอยู่คนเดียวเซียวเย่ทิ้งก็ตามมาดูถามว่าปกติเกลียดจะตายทำไมวันนี้มาฝึกได้แล้วก็ยังก้าวมาช่วยจัดท่าแหมซีนี้มันยังไงคะเนี่ยกลิ่นไวน์แปลกๆเซียวเย่ทิ้งพูดเรื่องนางเอกว่าไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าให้เข้ามาได้ยังไงเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่ถามตัวเองก่อนเซียวมู่หลานก็ยังอารมณ์ดีชวนพี่มาแข่งธนูเล่นกันเซียวเย่ทิ้งก็ดูรักน้องมากทั้งที่เป็นพี่น้องคนละแม่นางเอกดำเนินแผนต่อไปเอาทูบสงบใจมาส่งให้เซียวมู่หลานฝากไปให้กับฮูหยินหรือว่าแม่เซียวเย่ทิ้งด้วยทำท่าไอแคกๆจนเซียวมู่หลานรีบรับปากเซียวเย่ทิ้งนั่งมองอยู่ห่างๆนางเอกก็ยิ่งแกล้งทำเป็นใส่ใจเซียวมู่หลานอยู่ไกลๆเซียวเย่ทิ้งเหมือนจะไม่ใส่ใจแต่ที่จริงหงุดหงิดมากยิ่งได้ยินสาวใช้พูดว่าเซียวมู่หลานต้องรักนางเอกแน่ก็ยิ่งโมโหแค่สาวใช้เดินสะดุดทำถาดร่วงก็สั่งขายสาวใช้ทิ้งทันทีเซียวเย่ทิ้งเดินสวนกับนางเอกในโจรแต่ไม่ใช่ตาแลสักนิดส่วนนางเอกปลายตามองไปแล้วก็อมยิ้มเย็นนางเอกนี่คือสวยกินคนจริงๆนะเนี่ยคืนนั้นแม่เซียวเย่ทิ้งคลั่งอาละวาดโวยวายว่าคนตายทำอะไรนางไม่ได้หรอกนางไม่กลัวส่วนนางเอกนั่งอ่านหนังสืออยู่พอเห็นเงาเซียวเย่ทิ้งเดินผ่านก็รีบเป่าเทียนดับ
เซียวเย่ทิ้งแอบเดินเข้ามาในห้องนางเอกเงียบๆนางเอกก็ฉวยจังหวะเอาปิ่นมาจ่อคอถามว่ากลางวันเป็นคนกลางคืนเป็นผีหรือไงเซียวเย่ทิ้งส่วนว่าวัตถุประสงค์ที่นางมาที่นี่ถูกเปิดเผยแล้วละสินางเอกยิ้มถามว่าทำไมคิดว่านางมาเพื่อเซียวเย่ทิ้งหรอทำไมไม่คิดว่านางมาเพราะเซียวมู่หลานบ้างบอกสองพี่น้องเนี่ยนะคนนึงสงสารรับนางไว้แต่อีกคนเอาแต่สงสัยทั้งที่นางเป็นแค่สตรีกำพร้าไร้ที่พึ่งพาทำไมต้องสงสัยนางอยู่ได้หรือว่าจะหวั่นไหวกับนางก่อนจะเอาปิ่นจิ้มไปที่หนอนพิษที่คอโอ๊ยลูกสาวยั่วแบบเบาๆตลอดเซียวเย่ทิ้งเหมือนถูกควบคุมคิดในใจว่าทำไมทุกครั้งต้องปั่นป่วนควบคุมตัวเองไม่ได้กับนางหรือพิษที่ตัวเองก่อนจะก้มลงมาใกล้ๆเหมือนจะจูบโอ้ยที่จริงเซียวเย่ทิ้งเป็นคนสอนเซียวมู่หลานยิงธนูมาตั้งแต่เด็กสองคนนี้เคยสนิทกันมากมีสัญญากันว่าใครยิงธนูเข้าต้องฟังคนนั้นตัดมาที่เซียวเย่ทิ้งกำลังจะจูบนางเอกแล้วแต่ก็ได้ยินเสียงแม่กรีดร้องเซียวเย่ทิ้งน่าเครียดเดินออกไปดูส่วนนางเอกอมยิ้มสะใจยังไงก็บอกไม่ถูกเซียวเย่ทิ้งรีบเข้ามาปลอบแม่ถามว่าแม่เป็นอะไรกันแน่แม่บอกว่านางกลับมาอีกแล้วที่นี่มีมนทินทำไมไม่เชื่อแม่แต่เซียวเย่ทิ้งบอกว่าที่นี่คือจวนแม่ทัพเซียวเย่ทิ้งเอาทุกอย่างแลกตำแหน่งฐานะวันนี้มาบอกว่าคนผู้นั้นตอนยังเป็นก็ไม่ชนะแม่พอตายไปแล้วจะชนะแม่ได้ยังไงโอ๊ยปมอะไรคะนี่น่าจะเป็นเพราะทูบสงบใจนางเอกแน่ที่ทำให้แม่คลั่งขึ้นมาเซียวมู่หลานนั่งอ่านตำราเพราะยังติดใจว่าชีพจรนางเอกประหลาดแต่อวัยวะภายในทำงานปกติทุกอย่างส่วนนางเอกก็ได้ข่าวจากไหถังสาวใช้ว่าแม่เซียวเย่ทิ้งเริ่มหลอนคิดถึงอดีตฮูหยินแม่ทัพนางเอกไม่ได้สร้างภาพหลอนแต่เป็นความกลัวในใจของแม่ต่างหากนางแค่เติมสมุนไพรให้กังวลเพิ่มมากไปก็เท่านั้นแล้วก็ให้ไหถังไปนัดเซียวมู่หลานมาเจอไหถังอดสงสารเซียวมู่หลานไม่ได้เพราะตั้งแต่แม่เซียวมู่หลานตายไปแต่เล็กก็สนิทกับเซียวเย่ทิ้งที่สุดถ้ารู้ว่าแม่ตัวเองถูกแม่เซียวเย่ทิ้งฆ่าจะรับไหวหรอแต่นางเอกตาแข็งจนไหถังคอหดคืนนั้นเซียวมู่หลานมาเจอนางเอกตามที่นัดที่ภูเขาในสวนดอกไม้จำลองแค่นางเอกหันมายิ้มทีเดียวก็ทำให้ผู้ชายยิ้มกว้างแล้วค่ะหนุ่มน้อยทัดดอกไม้ให้นางเอกส่วนนางเอกกลับเอาดอกไม้ออกบอกว่ามันมีความหมายว่ารักชั่วนิรันดร์เซียวมู่หลานพูดความในใจส่วนนางเอกแกล้งสะดุดล้มแล้วดอกไม้ก็ร่วงเต็มสวนแหมนางเอกรีบขอตัวกลับเซียวมู่หลานก็บอกว่าตัวเองกำลังหาวิธีรักษานางเอกอยู่นะใส่ใจนางเอกมากใส่ตาคือจริงใจที่สุดตอนนั้นแม่เซียวเย่ทิ้งก็หลอนอีกแล้วนางเอกอดไม่ได้ห้ามไว้เพราะกลัวเซียวมู่หลานจะไปได้ยินเรื่องการตายของแม่ตัวเองเข้าแต่สุดท้ายเซียวมู่หลานก็ไปดูจนได้แม่เซียวเย่ทิ้งหลอนกลิ่นดอกมะลิแล้วก็น้อยเรื่องตำแหน่งของลูกชายจนแม่หลุดพูดมาว่าเป็นคนฆ่าเว่ยฮูหยินเพื่อตำแหน่งลูกชายฮูหยินเอกของพระเอกเสี่ยวมู่หลานอึ้งยืนช็อกมีนางเอกแอบดูอยู่ไม่ไกลนางเอกทำน้ำหอมดอกมะลิไปแอบวางไว้ตามมุมต่างๆให้แม่เซียวเย่ทิ้งยิ่งหลอนเพราะนี่คือดอกที่แม่เสี่ยวมู่หลานชอบนางเอกฝากไหถังไปขอบคุณนักพรตอู่ที่เคยได้พ่อแม่นางเอกช่วยเหลือไว้นางเอกจำได้ว่าตอนเล็กๆแอบเห็นเซียวเย่ทิ้งพาคนมาฆ่าพ่อแม่และคนทั้งตระกูลพ่อด่าว่าเซียวเย่ทิ้งทรยศทั้งที่พ่อรักเหมือนลูกแท้ๆแต่เซียวเย่ทิ้งเห็นแก่เงินทองหันมาใส่ร้ายที่บ้านหวังให้ราชทายาทให้ความสำคัญงั้นสิพ่อแม่ด่าตัวเองที่หลงผิดคิดให้นางเอกไปแต่งงานด้วยเซียวเย่ทิ้งยังไม่โตเต็มที่เลยแต่ประกาศว่าวันรุ่งขึ้นจะมีข่าวเรื่องบ้านนางเอกสมคบศัตรูทรยศแคว้นแล้วสั่งฆ่าทุกคนให้หมดโอ้โหนางเอกแอบดูแล้วได้แต่กัดฟันร้องไห้แล้วนางก็คิดในใจว่าจะไม่มีวันทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังนางเอกคิดถึงอดีตที่เคยต้องเสียโฉมครึ่งหน้าแต่อย่างน้อยก็รอดมาได้การที่ใช้แมงคุณใสช่วยให้หน้าตานางกลับมาเหมือนเดิมแต่แลกมากับทรมานเจ็บปวดหัวใจทุกวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วมันก็มาปะเข้ากับวันบวงสรวงที่จวนแม่ทัพเข้าพอดีนางเอกไม่ยอมหยุดง่ายๆเพราะวันนี้เป็นโอกาสดีที่สุดที่จะลงมือตอนไหถังเข้าไปหยิบของนางเอกก็เซจนล้มแน่นอนว่าล้มลงมาในอ้อมกอดเซียวเย่ทิ้งที่มารับไว้พอดีแต่เซียวเย่ทิ้งแค่พาคนมาตามหากลิ่นดอกมะลิพอคนไม่เจอก็ยังเตือนนางเอกว่าให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พออย่าเพ่นพ่านแต่นางเอกกลัวที่ไหนคืนนั้นพอจัดพิธีบวงสรวงก็ดันฝนตกสถานการณ์เป็นใจสุดๆแม่เซียวเย่ทิ้งยิ่งหวาดกลัวหนักเข้าไปใหญ่จู่ๆนางเอกก็เดินหลบออกไปเซียวเย่ทิ้งเห็นแล้วก็รีบตามไปทันทีนางเอกเซตลอดเพราะเจ็บหัวใจแต่ก็แอบย่องเข้ามาในห้องเซียวเย่ทิ้งจนได้
เซียวเย่ทิงตามมาแต่ว่าไม่เจอนางเอกเพราะเซียวมู่หลานมาช่วยนางเอกเอาไว้ทันเซียวเย่ทิงกลับมาที่พิธีบวงสรวงก็ยังไม่เห็นนางเอกส่วนนักพรตที่บวงสรวงจู่ๆก็หยุดแล้วแกล้งด่าแม่เซียวเย่ทิงว่าสมใจหรือยังต่อไปจะมาอยู่เป็นเพื่อนทำเอานางยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่นักพรตขู่ว่าจุดจบของนางต้องอนาถแน่เซียวเย่ทิงรีบเอาดาบพาดคอถามว่าใครส่งมาพอฮูหยินผู้เฒ่ารู้ว่านี่คือนักพรตปราบมารก็เรียกมาคุยเพราะว่าแม่เซียวเย่ทิงเป็นคนเชิญนักพรตมาเพราะถูกนางเอกชักจูงอ้อมๆฮูหยินผู้เฒ่าโมโหมากเพราะวันนี้คือวันบวงสรวงของที่จวนไม่ใช่มาปราบมารอะไรซะหน่อยสั่งให้แม่เซียวเย่ทิงไปอยู่อารามห้ามกลับจวนเซียวเย่ทิงทำได้แค่ออกรับแทนแม่ฮูหยินผู้เฒ่าก็ลุกมาด่าเลยว่าต่อให้ได้ตำแหน่งแกก็เป็นแค่ลูกอนุเท่านั้นอย่าคิดนะว่านางจะยอมรับเซียวเย่ทิงกัดฟันคิดถึงอดีตที่ตัวเองกับแม่เคยอยู่เรือนกระจกนอกบ้านแล้วถูกคนใช้กดขี่ข่มเหงแม่ตัวเองอดทนมาตลอดตั้งแต่วันนั้นพอเห็นสายตาแม่ที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเซียวเย่ทิงก็กัดฟันพูดว่าจะส่งแม่ไปด้วยตัวเองคืนนั้นนางเอกนอนทรมานแทบตายเพราะเจ็บปวดเหมือนโดนแมลงกัดกินหัวใจเห็นลางๆว่าเซียวเย่ทิงเดินเข้ามานางก็รีบผูกเงินที่ผ้าคลุมแล้วแกล้งนอนหลับเซียวเย่ทิงเหมือนนางข้างๆจ้องหน้าถามทันทีว่านี่คือฝีมือนางเอกใช่ไหมที่นางเอกปลูกใส่เซียวเย่ทิงคือหนอนคุณใส่ตัวลูกถ้าภายใน1 ปีทำให้เซียวเย่ทิงรักอย่างจริงใจได้นางก็รอดแต่ถ้าไม่ได้หนอนคุณใส่ตัวแม่ระเบิดตายนางเอกก็ต้องตายเช่นกันเซียวเย่ทิงเอาขวดกลิ่นมะลิมาแล้วแฉว่านางเอกอยู่เบื้องหลังนักพรตทำให้แม่ตัวเองทุกอย่างวันนี้ทำไปเพื่ออะไรบอกนักพรตคนนั้นตัวเองฆ่าไปแล้วคิดว่าตัวเองไม่กล้าฆ่านางงั้นหรอจนนางเอกบอกถ้าปักใจเชื่อก็ฆ่านางไปซะเลยสิเซียวเย่ทิงก้มลงมาบอกก็มาลงที่ตัวเองเพราะแม่ถูกคนกดดันมากมายแล้วแต่นางเอกถามกลับว่าเจ็บปวดไหมที่ปกป้องคนที่รักไม่ได้ก่อนจะลุกมายั่วว่ามาหานางดึกๆดื่นๆวันไหวกับนางอีกแล้วหรอแม่ถูกไล่ออกจากจวนเพราะโรคประสาทยังจะมาคิดเรื่องรักๆใคร่ๆกระซิบข้างหูว่ารู้นะว่าฆ่านางไม่ได้หรอกแล้วนอนลงแบบยั่วๆเซียวเย่ทิงไรตานิดเดียวแล้วก็ลุกหนีไปเลยทีนี้นางเอกถึงค่อยเซไปหาเซียวมู่หลานเพราะนางเจ็บปวดมากเซียวมู่หลานช่วยฝังเข็มและดูแลนางพอเห็นเงื่อนที่ชุดนางเอกก็อึ้งเพราะสมัยเล็กๆเคยมีสาวน้อยมัดปมแบบนี้ไว้ให้แล้วปมนี้ก็มีนางทำเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นเซียวมู่หลานกลับมานั่งคิดว่านางเอกเป็นใครกันแน่และทั้งคู่น่าจะเคยเจอกันมาก่อนการที่นางเอกเข้ามาที่นี่ก็ต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแน่นอนไม่นานเซียวมู่หลานมาเดินเล่นในสวนก็เจอนางเอกกำลังอธิษฐานขอพรอยู่เซียวมู่หลานเอาปิ่นมาปักผมให้นางเอกด้วยนะแล้วก็บอกว่านี่คือปิ่นที่แม่เคยให้ไว้บอกว่าให้เก็บไว้ให้ผู้หญิงที่ชอบนางเอกจะดึงออกเซียวมู่หลานก็แกล้งเอามาพูดเล่นแล้วให้นางเอกเก็บปิ่นเอาไว้เซียวมู่หลานกลับมาที่ลานฝึกธนูคิดว่าตั้งแต่เด็กก็มีพี่ชายที่สนิทที่สุดเซียวมู่หลานเคยเกลียดการฝึกธนูมากแต่เซียวเย่ทิงก็ปลอบใจว่าเกลียดไปก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ว้าวุ่นหวาดผวาเซียวเย่ทิงกำลังฝึกธนูอยู่ที่นี่เซียวมู่หลานเดินมาเซียวเย่ทิงก็บอกรู้ว่าเซียวมู่หลานเกลียดตัวเองกับแม่ให้มาลงที่ตัวเองได้เลยแต่เซียวมู่หลานบอกว่าเรื่องของผู้ใหญ่ให้มันจบไปเหอะเพราะเกลียดไปก็ไม่ช่วยอะไรยังไงเซียวเย่ทิงจะเป็นพี่ชายตัวเองเสมอแล้วก็ชวนแข่งธนูเหมือนตอนเด็กๆด้วยเซียวมู่หลานหันไปยิ้มให้บอกว่าตัวเองมีความลับจะบอกก็คือตัวเองชอบนางเอกเข้าแล้วเซียวเย่ทิงคือสายตาเปลี่ยนทันทีเซียวเย่ทิงมานั่งดื่มคนเดียวที่หอหลันเซียงท่ามกลางเสียงนินทาของชาวบ้านคิดว่าตั้งแต่ที่นางเอกปรากฏตัวทุกอย่างเหมือนจะไม่อยู่ในการควบคุมของตัวเองจู่ๆนางเอกก็โผล่มาในชุดนางรำสวยงามแล้วก็มาร่ายรำอ้อมเซียวเย่ทิงโดยท่าทางยั่วยวนอีกแล้วผู้ชายเขาก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนไหมล่ะเซียวเย่ทิงดึงนางเอกมานั่งตักแล้วค่ะเซียวมู่หลานเองมาดื่มที่นี่เหมือนกันแต่วันนี้กะจะกลับเร็วไม่ทันจะเดินออกมาก็เห็นเซียวเย่ทิงอยู่ในศาลาไกลๆกำลังจิบเหล้ากับนางเอกที่นิ้วก้อยนางเอกมีอัญมณีสีแดงเม็ดเล็กอยู่ด้วยเซียวมู่หลานกลับมาดื่มเหล้าหงุดหงิดอยู่ที่บ้านแล้วก็เรียกนางเอกออกมาหาถามว่าทำไมไม่ปักปิ่นที่ตัวเองให้โวยวายว่านางเอกไม่ใยดีตัวเองสักนิดพอนางเอกไม่สนใจเซียวมู่หลานก็พูดว่าอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าทำไมตัวเองไม่ใส่ใจเรื่องแม่หลังรู้ความจริงสักนิดแล้วบอกว่าเกิดในโจรสกุลใหญ่ฐานะพ่อแม่ล้วนมีความหมายต่อให้แม่เซียวเย่ทิงไม่ทำก็ต้องมีคนอื่นทำอยู่ดีตอนแม่ยังอยู่ก็มีแต่เรื่องพวกนี้ทั้งนั้นแม่เคยสอนว่าเซียวมู่หลานต้องเป็นตัวเองก่อนถึงจะเป็นลูกของพ่อแม่ได้นางเอกเลยถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะเซียวมู่หลานเอาแต่ซ่อนตัวเองอยู่ในโจรแม่ทัพตลอดทำแบบนี้จะเป็นตัวเองได้หรอตอนนี้ใช่ลูกของพ่อแม่ไหมเซียวมู่หลานเดินมาบังคับให้นางเอกถือกาเหล้าถามว่าหนักไหมล่ะแล้วถ้าให้ถือทั้งวันเป็นเดือนเป็นปีเป็น10 ปีนางเอกจะยังถือกานี้ไหวอยู่หรือเปล่าทำไมไม่
ปล่อยตัวเองไปซะโถแม่เสี่ยวมู่หลานสอนเสมอว่าอย่าตกหลุมพรางคนพูดจนนางเอกคิดถึงแม่ตัวเองที่พูดกับนางว่าอยากให้นางเติบโตอย่างไร้กังวลเอาไว้มีหนุ่มแล้วค่อยกลุ่มมาเล่าให้แม่ฟังนะนางเอกตาเศร้าถามว่าเสี่ยวมู่หลานคิดถึงแม่บ้างไหมเสี่ยวมู่หลานก็บอกว่าคิดถึงทุกวันเลยก่อนจะค่อยๆซบลงบนไหล่นางเอกบอกตอนนี้อยากเป็นตัวเองและอยากแต่งงานกับนางเอกมากที่สุดเซียวเย่ถิงตื่นมาที่หอหลั่นเซียงท่าทางเมามากเห็นภาพว่าตัวเองเพิ่งมีอะไรกับนางเอกไปแถมบนที่นอนยังมีตุ้มประดับเล็บของนางเอกตกอยู่วันต่อมาเซียวเย่ถิงมาถามหานางเอกแต่เช้าเอาอัญมณีมาถามว่าซื้อจากไหนนางเอกก็บอกแค่ว่ามีคนซื้อให้แต่คนให้ตายไปแล้วนางเลยไม่รู้จะไปถามเอากับใครพอเซียวเย่ถิงหยิบมาก็ยังทำเป็นไม่รู้เรื่องถามว่าเก็บได้ที่ไหนนางเอกไม่ยอมรับเรื่องเมื่อคืนบอกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเซียวเย่ถิงเนี่ยบีบแขนนางเอกอย่างแน่นในใจก็คิดว่าทำไมสายตาที่นางเอกมองตัวเองถึงได้ซ่อนความเกลียดชังเหยียดหยามอยู่เสมอแล้วทำไมทุกครั้งต้องปวดใจอย่างไร้สาเหตุด้วยแล้วเซียวเย่ทิ้งก็กลับไปเองเงียบๆนางเอกแอบเอาป้ายสกุลเซี่ยอันออกมาดูใส่ตาเครียดแค้นพูดว่าต้องแก้แค้นให้พ่อกับแม่ล้างมนทินให้สกุลเซี่ยอันให้ได้ที่แท้เมื่อคืนนางเอกสลับตัวกับพี่สาวที่หอหลั่นเซียงนางเองก็เต็มใจเสียสละเพื่อพี่น้องทหารที่เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมทำเซียวเย่ทิ้งเข้าใจผิดว่ามีอะไรกับนางทั้งที่เป็นคนละคนส่วนตุ้มอัญมณีเม็ดนั้นก็เคยอยู่บนปิ่นที่เซียวเย่ทิ้งให้ตอนเด็กๆนั่นเองจ้ะให้ถังมารายงานว่าพ่อเซียวเย่ทิ้งหรือแม่ทัพใหญ่เซียวกำลังจะกลับมานางเอกก็วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะแม่ทัพใหญ่ระแวงลูกชายทั้งคู่โดยเฉพาะเซียวเย่ทิ้งที่ยืนข้างราชทายาทพึ่งพาอำนาจมาตลอดให้ถังไม่เข้าใจว่าระหว่างพ่อลูกยังจะต้องแย่งชิงบรรณศักดิ์เหรอส่วนเซียวเย่ทิ้งดูออกแล้วว่ามีคนเข้าห้องตัวเองก็สงสัยพ่อทันทีทั้งที่จริงๆแล้วเป็นนางเอกต่างหากที่แกล้งเข้าไปค้นห้องนางจะอาศัยเรื่องนี้แหละสร้างความร้าวฉานทำให้เซียวเย่ทิ้งหลุดจากตำแหน่งลูกชายคนโตของจวนนี้ให้ได้เพราะนางรู้จักเซียวเย่ทิ้งมาตั้งแต่เล็กรู้ว่าเซียวเย่ทิ้งพยายามหนักมากเพื่อให้พ่อเห็นตัวเองอยู่ในสายตานางจะแย่งชิงทุกอย่างที่เซียวเย่ทิ้งมีไปทีละชิ้นให้หมดเซียวเย่ทิ้งเลือกสร้อยประดับอัญมณีสีขาวอันใหม่กะเอามาให้นางเอกเดินอมยิ้มมาเลยแต่ไม่ทันไรก็ได้ยินไหถังกับนางเอกคุยกันว่านางเอกเตรียมขนมดอกมะลิไปปลอบใจเซียวมู่หลานเป็นพิเศษเซียวเย่ทิ้งหุบยิ้มทันทีแล้วก็กำสร้อยไว้อย่างแน่นเซียวเย่ทิ้งเอาสร้อยทั้งสองอันมานั่งดูแล้วคิดหนักเรื่องนางเอกแล้วก็ถึงวันพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วนางเอกเจ็บปวดแต่เหมือนจะน้อยลงกว่าเดิมถ้าเซียวเย่ทิ้งเริ่มมีใจความเจ็บปวดนางจะน้อยลงเรื่อยๆนางเอกคิดว่าต้องใช้จุดนี้ให้ได้นางเอกนั่งอาบน้ำอยู่เซียวมู่หลานก็ปีนหน้าต่างมาหาเซียวมู่หลานรู้ว่านางเอกจะต้องเจ็บปวดทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวงก็เลยเอาน้ำแกงยาสลบมาให้ดื่มพอหลับไปแล้วจะได้ไม่เจ็บปวดโหน้องเป็นห่วงนางเอกจริงๆคอยดูนางเอกดื่มแล้วก็ยังเฝ้าจนกว่านางจะหลับเซียวมู่หลานตัดสินใจแล้วว่าจะไม่สนอะไรทั้งนั้นไม่ว่านางเอกจะเป็นใครหรือมีเหตุผลอะไรแค่อยากอยู่กับนางเอกอย่างสงบไปตลอดชีวิตพอนางเอกหลับก็ก้มหน้าลงมาเหมือนจะจูบแต่ก็ห้ามใจไว้เปลี่ยนไปจูบหน้าผากแทนเซียวเย่ทิ้งนั่งดูตุ้มอัญมณีจนถึงเช้าถึงเพิ่งรู้ข่าวว่าเซียวมู่หลานออกไปรอรับพ่อแล้วเพราะอยากจะไปขอสัญญามั่นหมายกับนางเอกพอรู้ข่าวเซียวเย่ทิ้งก็รีบออกไปเลยพอเจอพ่อกับเซียวมู่หลานก็รีบบอกว่าไม่ได้นะน้องยังเด็กอยู่ทำเอาพ่อยิ่งหงุดหงิดใส่ที่ไม่ดูแลตัวนี้ให้ดีเซียวเย่ทิ้งไปดุเซียวมู่หลานเรื่องจะแต่งงานแทนแต่ตอนนี้น้องชายไม่ฟังพี่ชายแล้วค่ะหันมาจ้องตาเซียวเย่ทิ้งบอกอยากได้อะไรตัวเองยกให้ได้หมดทุกอย่างเพราะสิ่งที่ตัวเองต้องการมีแค่นางเอกเท่านั้นคืนนั้นเซียวเย่ทิ้งแบบเดินตามนางเอกมาคุยด้วยถามว่ารู้เรื่องที่เซียวมู่หลานอยากแต่งกับนางไหมแต่นางเอกปล่อยตาว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเซียวเย่ทิ้งซะหน่อยจนเซียวเย่ทิ้งน่าเครียดถามว่าทำไมถึงไม่ยอมรับเรื่องคืนนั้นที่หอหลั่นเซียงก้าวมารุกนางเอกพูดว่านางเป็นผู้หญิงของตัวเองนะสั่งห้ามนางเอกตอบรับการแต่งงานเด็ดขาดนางเอกเดินหนีแล้วหันมาอมยิ้มถามว่าทำไมล่ะเซียวเย่ทิ้งก็อยากแต่งกับนางหรือไงเซียวเย่ทิ้งโมโหจนเดินมาอุ้มนางเอกตัวลอยบอกจะไม่ยอมให้นางแต่งกับเซียวมู่หลานแน่ๆเซียวเย่ทิ้งเอานางเอกมาโยนไว้บนเตียงในห้องแล้วก็นั่งเช็ดดาบจ้องตานิ่งๆนางเอกยิ้มถามว่ามีปัญญาแค่นี้หรอเซียวเย่ทิ้งก็เลยวางดาบทิ้งเดินตรงดิ่งมาผลักนางเอกล้มลงจูบเลยแต่นางเอกสายตานิ่งมากกัดปากเซียวเย่ทิ้งจนเลือดออกเซียวเย่ทิ้งถามว่านี่คือสิ่งที่นางต้องการใช่ไหมยั่วให้ตัวเองสนใจแล้วทำให้โมโหถามว่าใช้พิษหรือหนอนคุณใส่อะไรกับตัวเองกันแน่คราวนี้นางเอกอมยิ้มบอกใช่นางฝังหนอนพิษไว้ในตัวจริงๆแต่เซียวเย่ทิ้งคู่ควรให้นางรัก
หรอกจนเซียวเย่ทิงโมโหถามว่าเซียวมู่หลานคู่ควรงั้นสิทำท่าเหมือนจะข่มเหงแต่นางเอกยิ้มเยาะบอกเซียวเย่ทิงไม่มีปัญญาหรอกเซียวเย่ทิงถอยไปสายตาสับสนถามว่านางเอกต้องการอะไรกันแน่สายตานางเอกก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามีแต่ความรังเกียจและดูถูกหรือว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเซียวเย่ทิงก็โวยวายว่าไม่มีทางปล่อยนางเอกไปแน่ถ้านางต้องการเซียวมู่หลานแล้วมายั่วยวนตัวเองทำไมนางเอกก็สวนเซียวเย่ทิงเอกเข้าใจผิดไปเองปะเซียวเย่ทิงเอามุกสีแดงมายื่นให้ดูว่านี่ล่ะนางเอกก็มองมุกนั้นแล้วบอกว่านี่เพื่อนเก่าให้นางมาจริงๆแล้วนางก็คืนให้เขาไปแล้วหัวเราะเยาะว่าเซียวเย่ทิงตกหลุมรักน้องสะใภ้ตัวเองเข้าแล้วนะทำขนาดนี้เซียวเย่ทิงเลยผลักนางลงบนเตียงแล้วจูบอย่างแรงโชคดีที่ลูกน้องเข้ามารายงานเรื่องด่วนซะก่อนปรากฏว่ามีจดหมายลับส่งมาว่าพรุ่งนี้จะมีมือสังหารมาลอบฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียวเย่ทิงสายตาแข็งกร้าวบอกว่าไม่ต้องแจ้งใครทั้งนั้นจะไปคุ้มกันพ่อด้วยตัวเองแล้วสั่งให้ลูกน้องสวมรอยมาแทงตัวเองให้เจ็บหนักเอาตรงใกล้ๆหัวใจด้วยพอเดินกลับมาเห็นนางเอกใช้สายตารังเกียจอีกแล้วก็สั่งขังนางเอกไว้ที่นี่แล้วให้ไปแจ้งเซียวมู่หลานว่านางถูกลักพาตัวไปพรุ่งนี้เช้าให้มาไถ่ตัวคนสั่งให้หาโอกาสตีเซียวมู่หลานขาหักนางเอกโมโหลุกมาด่าเซียวเย่ทิงก็บอกว่าตัวเองเป็นคนชอบเหยียบหัวคนอื่นแบบที่นางเอกว่าไว้ไงบอกต่อให้นางเอกพูดความจริงทั้งหมดแล้วจะทำอะไรได้เซียวมู่หลานกลายเป็นคนพิการจะมาแย่งชิงอะไรได้อีกบอกว่าเกลียดสายตาของนางเอกแบบนี้ที่สุดหรือจะเปลี่ยนเป็นเอาชีวิตเซียวมู่หลานแทนดีพูดซะจนนางเอกต้องเก็บสายตากลับไปเซียวมู่หลานวิ่งมาหานางเอกด้วยความดีใจที่พ่อตกลงเรื่องงานแต่งแต่นางเอกไม่อยู่มีแค่จดหมายขู่ทิ้งไว้นางเอกถูกจับมัดแขนขาที่จริงตอนนี้เซียวเย่ทิงตกสู่กับดักยุแยงของนางเข้าแล้วจริงๆแต่ในใจนางกลับร้อนรนอยู่ไม่สุขนางเอกคิดถึงความอบอุ่นที่เซียวมู่หลานให้แล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้วันรุ่งขึ้นเซียวเย่ทิงกับพ่อรออยู่หน้าจวนเพื่อออกไปล่าสัตว์แต่เซียวมู่หลานไม่ออกมาสักทีเจ้าตัวไปช่วยนางเอกแล้วไงเซียวเย่ทิงพูดจนพ่อไม่ยอมรอออกเดินทางทันทีส่วนนางเอกก็พยายามไถ่เชือกที่มัดมือจนหลุดเลือดอาบตามไปช่วยเซียวมู่หลานที่ถูกพวกคนร้ายล่อออกไปนางเอกไปทันก่อนเซียวมู่หลานจะโดนทำร้ายถึงชีวิตพอดีพอทั้งคู่หนีออกมาได้นางเอกก็ด่ายับว่ามาทำไมนี่มันเป็นกับดักโง่จนดูไม่ออกเลยเหรอแต่เซียวมู่หลานกอดนางเอกไว้เลยบอกดีแล้วที่นางปลอดภัยแล้วก็จูงมือนางเอกกลับบ้านนางเอกอึ้งแล้วด่าว่าถ้าขาพิการไปแม่จะเสียใจแค่ไหนทำเอาเซียวมู่หลานยิ่งดีใจที่นางเอกเป็นห่วงแล้วทั้งสองคนก็วิ่งฝ่าฝนกลับไปด้วยกันแม่โมเมนต์คู่นี้มันดีเกินนางเอกรักไหมไม่รู้แต่ผู้คือตกหลุมรักนางเอกถอนตัวไม่ขึ้นไปแล้วค่ะเซียวมู่หลานรีบบอกนางเอกว่าพ่ออนุญาตแล้วเรื่องแต่งงานถามว่านางเอกยินดีจะแต่งกับตัวเองไหมนางเอกเคลิ้มจนเกือบจูบกันแต่แล้วก็รู้สึกตัวจนหลบคิดในใจว่าความรักไม่เหมาะกับนางหรอกแล้วก็ขอโทษเซียวมู่หลานอยู่ในใจเซียวเย่ทิงบาดเจ็บหนักเข้าขั้นโคม่าเพราะช่วยพ่อจากการถูกลอบสังหารวันนี้เข้าจริงๆด้วยการเอาตัวบังธนูไว้แม่ทัพใหญ่เป็นห่วงมากถึงกับพูดว่าถ้าเซียวเย่ทิงรอดพ่อจะยอมให้ทุกอย่างนางเอกนั่งเขียนจดหมายคิดว่าถ้านางไม่ใช่ทั้งเซี่ยอันเลอร์ทั้งปานเมืองนางอาจรับรักเซียวมู่หลานได้จริงหรือเปล่าตั้งแต่ที่เซียวมู่หลานเข้ามาในแผนการทั้งคู่ก็ถูกกำหนดไว้ว่าไม่อาจคู่กันได้อยู่แล้วที่นางเขียนจดหมายก็คือให้ทุกอย่างระหว่างนางกับเซียวมู่หลานจบลงแค่นี้นางให้ไหถังเอาปิ่นกับจดหมายไปให้นางเอกใจอ่อนเพราะรู้สึกผิดกับเซียวมู่หลานทั้งที่ถ้านางตอบรับแต่งงานก็จะยิ่งแก้แค้นได้ง่ายขึ้นแต่นางไม่อยากจะกลายเป็นคนที่ตัวเองต้องเกลียดแม่ทัพใหญ่เกรียวกราดที่จับมือสังหารไม่ได้ส่วนเซียวมู่หลานพอได้จดหมายกับปิ่นนางเอกก็ร้อนรนรีบมาหาแต่นางเอกไม่ยอมพบเซียวมู่หลานเลยบอกว่าจะรอนางที่ภูเขาจำลองถ้านางไม่มาไม่กลับคืนนั้นฝนตกหนักเซียวมู่หลานก็ยังยืนตากฝนรอนางเอกทำไม่สนแต่ไหถังเตือนว่าเซียวมู่หลานเป็นคนดีที่ฝากฝังไว้ได้นะหลังการแก้แค้นนางเอกจะทำยังไงต่อแต่นางเอกบอกว่านางบอบช้ำไปนานแล้วเซียวมู่หลานคู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้สุดท้ายนางก็ทำใจไม่ได้กางร่มไปหาเขาเซียวมู่หลานหันมาถามว่าที่ไม่ตอบรับเรื่องแต่งเพราะเซียวเย่ทิงใช่ไหมนางเอกบอกว่าใช่เซียวเย่ทิงคือคนที่สำคัญที่สุดในจวนนี้นางก็เป็นคนแบบนี้แหละนางจะอยู่กับผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นแล้วก็เตือนว่าอย่ามาขวางทางนางเซียวมู่หลานพยายามบอกว่าเซียวเย่ทิงมีสัญญามั่นหมายกับองค์หญิงแล้วก็บังคับจูบจนโดนนางเอกตบนางเอกมองเซียวมู่หลานแล้วพูดว่าอย่าทำให้นางต้องเกลียดเซียวมู่หลานแล้วเดินหนีไปเลยแต่พอเดินจากไปนางเอกก็ท่าทางแหลกสลายเช่นกันเพราะนางเป็นคนทำลายผู้ชายคนเดียวที่มอบความอบอุ่นจริงใจให้นางไปกับมือเซียวมู่หลานมองตามหลังนางเอกคิดถึงคำที่นางเอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่จะแต่งงานด้วยคิดถึงรอยยิ้มนางเอกแล้วสายตาก็เปลี่ยนเป็นมุ่งมั่นเย็นชาขึ้นมา
แล้วนางเอกที่มีสายเป็นคนสนิทแม่ทัพใหญ่ก็เดินแผนต่อไปยุแยงแม่ทัพให้ระแวงเซียวเย่ทิ้งว่าใช้แผนเจ็บตัวสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนนางเอกง่ายๆนางเอกนะโคตรเก่งยุแยงคนทั้งจวนได้จริงๆเสี่ยวมู่หลานกลับไปนั่งจิบเหล้าสั่งให้คนไปบอกฮูหยินผู้เฒ่าว่าตัวเองบาดเจ็บเพราะพระเอกต้องการขาตัวเองโดยใช้การล่าสัตว์ก่อนจะพูดกับตัวเองว่าถ้าเซียวเย่ทิ้งจะมาแข่งความโหดกันแล้วก็รับรองว่าแพ้แน่ก่อนจะใช้ดาบปักต้นขาตัวเองหน้าไม่เปลี่ยนสีว้ายน้องเทิร์นสู่สายดาร์กแล้วว่ะก่อนหน้านี้เซียวมู่หลานรู้แล้วว่าที่นางเอกโดนคือหนอนคุณใสตอนนี้เซียวมู่หลานที่นอนเซลพยายามบอกกับฮูหยินผู้เฒ่าว่าเซียวเย่ทิ้งไม่ใช่คนทำแต่เหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งราดน้ำมันลงบนกองเพลิงฮูหยินผู้เฒ่ายิ่งฟังก็ยิ่งโกรธเอาเรื่องเซียวเย่ทิ้งใหญ่โตแหมบ้านนี้การละครกันทุกคนวันต่อมาไหถังวิ่งมาเล่าให้นางเอกฟังว่าเซียวเย่ทิ้งฟื้นมาก็ถูกไล่ออกจากจวนโดนด่าว่าเนรคุณแม่ทัพใหญ่ก็ไม่มาหาสักครั้งนางเอกขมวดคิ้วว่าเรื่องนี้มันแปลกมากพอรู้ว่าเซียวมู่หลานบาดเจ็บที่ขาก็เดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกมาหาเซียวมู่หลานแต่ว่านางไม่เข้าไปดูเซียวเย่ทิ้งมานั่งคุกเข่าอยู่ที่ศาลบรรพชนหน้าตาซีดเซียวเซียวเย่ทิ้งเพิ่งฟื้นแต่กลับคิดถึงน้องตลอดคิดว่าตัวเองสั่งให้คนไปทำร้ายน้องชายแบบนั้นได้ยังไงส่วนเซียวมู่หลานก็มาแอบดูพระเอกเงียบๆสายตานิ่งมากไม่นานนางเอกถือยามาเปลี่ยนให้เซียวเย่ทิ้งสะบัดทิ้งไป2 ครั้งอย่างไม่ใยดีถามว่านางเอกมาสมน้ำหน้าตัวเองหรือไงแต่นางเอกเก็บกวาดของทุกอย่างแล้วลุกมาตั้งใจเปลี่ยนยาทำแผลให้เซียวเย่ทิ้งแล้วก็เป่าให้เบาๆแหมมีช็อตใกล้ชิดสายตาเซียวเย่ทิ้งแอบเปลี่ยนเป็นคาดหวังกระซิบถามนางเอกว่ามาช่วยตัวเองทำไมทั้งที่ตัวเองเคยทำไม่ดีด้วยแต่นางเอกสบตาบอกมันผ่านไปแล้วเซียวเย่ทิ้งยังไม่ทันพูดอะไรก็สลบไปก่อนในใจนางเอกคิดว่าตอนนี้เซียวเย่ทิ้งอ่อนแอโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งมีแต่ต้องพึ่งพานางแล้วล่ะสมัยเด็กนางเอกเคยต้มยาให้เซียวเย่ถิงกินแล้วก็เอาผลไม้แช่อิ่มมาให้ครั้งนี้ก็เหมือนกันเซียวเย่ถิงลืมตาขึ้นมานางเอกก็ต้มยามาป้อนบอกยานี้ขมมากกินแล้วให้กินผลไม้แช่อิ่มตามนะเซียวเย่ถิงอึ้งจับแขนเบาๆถามว่านางเป็นใครกันแน่แล้วยังยิ้มน่ารักทั้งป้อนยาทั้งป้อนผลไม้เซียวเย่ถิงยื้อแขนเสื้อนางเอกไว้บอกว่าอย่าเพิ่งไปรอให้ตัวเองหลับก่อนแล้วค่อยไปได้ไหมก่อนจะกอดตัวเองหลับไปเบาๆนางเอกเดินกลับห้องมาก็เจอเซียวมู่หลานมายืนรอเซียวมู่หลานถามว่าตอนนี้นางผิดหวังไหมที่ทุกอย่างไม่เหมือนที่นางคิดตัวเองต่างหากที่เป็นผู้แข็งแกร่งและมีอำนาจนางเอกไม่สนจะเดินหนีแต่เซียวมู่หลานดึงแขนบอกต้องขอบคุณตัวเองสิถึงจะถูกถ้าเซียวเย่ถิงไม่อ่อนแอแบบนี้นางจะมีโอกาสแสดงความจริงใจหรอแต่นางเอกสะบัดแขนทิ้งไม่พูดอะไรตาแดงเซียวมู่หลานยังขยี้ว่าเซียวเย่ถิงมีสัญญามั่นหมายกับองค์หญิงเหยียนผิงรับรองว่านางไม่มีที่อยู่แน่แล้วนางเอกจะทำยังไงนะนางเอกกลับมาปาดน้ำตาไปบทยาไปในใจคิดถึงแต่คำที่เซียวมู่หลานพูดด้วยแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้นท่าทางปวดใจเพราะเซียวมู่หลานคนที่อบอุ่นจริงใจกับนางหายไปแล้วจริงๆเซียวเย่ถิงเอาตุ้มอัญมณีมาดูแล้วแอบใส่กล่องวางไว้พอนางเอกมาป้อนยาให้ก็เอาออกมาให้นางเอกดูบอกนี้ให้เพื่อขอบคุณนางที่จริงใจกับตัวเองนางเอกบอกว่าเซียวเย่ถิงคงหงุดหงิดน้อยใจที่พ่อไม่สนสินะถึงตอนนี้แล้วทำไมไม่ไปพูดความจริงทั้งหมดกับแม่ทัพใหญ่ไปเลยการพูดความจริงก็เป็นการขอโทษอย่างหนึ่งเหมือนกันตอนแรกเซียวเย่ถิงไม่อยากไปแต่นางเอกถามว่าเชื่อใจนางไหมแล้วก็จิ้มที่แผลจนเลือดไหลบอกทั้งหมดนี้เซียวเย่ถิงก็วางแผนเพื่ออนาคตเพื่อจวนแม่ทัพนี่นาถ้าอยากสมหวังก็ต้องเผชิญหน้ากับความต้องการของตัวเองไม่ต้องแก้ตัวแต่ต้องให้แม่ทัพรู้ว่าที่ผ่านมาเซียวเย่ถิงอดทนมากแค่ไหนกว่าจะเดินมาถึงวันนี้จนเซียวเย่ถิงจับมือนางเอกมาถามว่าที่ช่วยตัวเองมากมายแบบนี้เพราะในใจก็มีเซียวเย่ถิงอยู่ใช่ไหมคำถามนี้ทำเอานางเอกอึ้งไปเลยเหมือนกันเซียวเย่ถิงไปคุกเข่าพูดทุกอย่างกับแม่ทัพใหญ่จริงๆบอกว่าสำนึกผิดแล้วตอนแรกแม่ทัพใหญ่ก็ด่าว่าลงมือกับน้องได้ยังไงไม่สมกับเป็นลูกตัวเองเลยเซียวเย่ถิงส่วนว่าเราต้องทำยังไงตั้งแต่เล็กจนโตทุกคนก็รังเกียจเพราะเป็นลูกนอกสมรสเซียวเย่ถิงทำทุกอย่างกว่าจะเดินมาอยู่ตรงหน้าพ่อได้ความรักของพ่อล้วนเป็นเรื่องเพ้อฝันร้องไห้บอกว่าแม่ต้องอดทนคำด่าทอดูถูกแม้กระทั่งโดนตีเพื่อให้ตัวเองได้เรียนที่เดียวกับเซียวมู่หลานเซียวเย่ถิงก็โดนบูลลี่แล้วยังมาคุกเข่าหน้าจวนรอเจอหน้าพ่อทุกวันแค่อยากอยู่กันพร้อมหน้าแต่ทั้งหมดนี้แม่ไม่เคยบอกพ่อเลยเพราะต้องมีขันติอดทนกับความอัปยศถึงจะคู่ควรเป็นลูกพ่อทั้งหมดแค่อยากให้พ่อยอมรับตัวเองเท่านั้นถึงต้องคุกเข่าทุกวันแต่อย่างน้อยสักวันพ่อก็มองเห็นโอ้โหพูดจนแม่ทัพใหญ่รู้สึกผิด
แล้วพอดีองค์หญิงเหยียนผิงก็โผล่มาแหมใครให้คิ้วชีมาได้เวลาพอเหมาะเหลือเกินมาถึงก็มาพยุงเซียวเย่ถิงขึ้นพอเห็นเซียวเย่ถิงบาดเจ็บได้เลือดก็ประกาศกล้าวว่านางไม่อยู่เมืองหลวงไม่กี่วันใครมาทำว่าที่สามีนางแบบนี้แล้วก็พยุงเซียวเย่ถิงเดินออกมานางเอกวิ่งเอายามาให้ก็เจอทหารเอาดาบขวางไว้แม่นี่ก็เวอร์เกินฉากพบกันครั้งแรกของเรา3คนเลยเหมือนนางเอกเป็นมือที่3สุดๆแต่นางเอกทำหน้าน่าสงสารพูดว่าถึงเวลาทายาแล้วทุกคนได้แต่เงียบส่วนองค์หญิงก็อมยิ้มมุมปากประคองเซียวเย่ถิงออกไปเลยเสี่ยวมู่หลานเดินมากอดอกหัวเราะมุมปากบอกฉากต่อไปคงสนุกแน่คืนนั้นหิมะตกเซียวเย่ถิงมาเคาะประตูห้องนางเอกบอกขอคุยด้วยนางเอกยังไม่นอนแต่กลับพูดว่านางจะนอนแล้วเซียวเย่ถิงก็เลยบอกงั้นจะยืนพูดอยู่หน้าประตูนางเอกส่วนว่านางเข้าใจดีและไม่อยากไปแทรกระหว่างเซียวเย่ถิงกับองค์หญิงที่มีสัญญามั่นหมายกันมาก่อนต่อจากนี้ไม่ต้องมาหานางแล้วบอกวันนี้นางตอบเซียวเย่ถิงได้ว่าในใจนางมีเซียวเย่ถิงอยู่แต่เซียวเย่ถิงกำลังจะเป็นราชบุตรเขยนางไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงแล้วก็เชิญผู้ชายกลับนี่มันแกล้งปล่อยเพื่อจับนี่ว่าไม่นานองค์หญิงก็เชิญเซียวเย่ถิงมากินข้าวเซียวเย่ถิงจะพูดเรื่องเลื่อนงานแต่งแต่องค์หญิงรู้ทันบอกปัดแล้วก็เรียกนางเอกกับเซียวมู่หลานมากินข้าวด้วยบอกนี่คือแขกพิเศษที่นางเชิญมาแหมทั้ง4นั่งเผชิญหน้ากันองค์หญิงเล่นละครเหมือนเป็นคู่รักกับเซียวเย่ถิงมากแล้วยังขอบคุณนางเอกไปอีกที่ช่วยดูแลตอนผู้ชายได้รับบาดเจ็บเซียวเย่ถิงหน้านิ่งแต่ดึงมือออกองค์หญิงเอ่ยว่าจะขอเรื่องงานแต่งของนางเอกให้แต่ไปพูดถึงท่านอ๋องที่อยู่ไกลทั้งเซียวเย่ถิงกับเซียวมู่หลานพูดทันทีว่าไม่เหมาะองค์หญิงปรามเซียวมู่หลานอีกว่าพี่ชายดุน้องถือว่าเป็นการดูแลอย่าผูกใจเจ็บเลยจู่ๆสาวใช้ข้างกายนางเอกก็แกล้งเทชารถเสื้อผ้าแล้วพานางเอกไปเปลี่ยนโจทย์แผนไงองค์หญิงจะปะเนี่ยพอนางเอกถอดเสื้อสาวใช้ก็พูดว่าจะไปเอาชุดใหม่มาให้แต่แอบจุดกำยานเสน่หาเอาไว้แป๊บเดียวนางเอกก็มึนออกมาแต่สลบไปก่อนที่จะเดินมาปัดทูบทิ้งทันชีองค์หญิงกะจะให้เซียวเย่ถิงมาเจอนางเอกกับชายอื่นจะได้ตัดใจจากนางเอกได้เด็ดขาดนางใช้กำยานปลุกเสน่ห์ฤทธิ์แรงมากไม่นานเซียวมู่หลานก็ตามมาเจอนางเอกที่สลบอยู่แล้วทั้งคู่ก็ถูกล็อกไว้ในห้องด้วยกันเซียวมู่หลานเริ่มมึนเพราะฤทธิ์ทูบนี้ไปด้วยแต่ยังพอมีสติดับทูบไปก่อนนางเอกฟื้นแล้วแต่ถูกฤทธิ์ยาควบคุมจนเดินเข้าหาเซียวมู่หลานด้วยตัวเองเซียวมู่หลานพยายามเรียกสตินางเอกไว้แต่นางเอกควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วจนเซียวมู่หลานต้องฟาดคอนางเอกให้สลบไปซะองค์หญิงเห็นสาวใช้ส่งซิกก็ลากเซียวเย่ถิงมาที่ห้องทันทีบอกว่ามีของขวัญจะให้เสี่ยวมู่หลานรีบอุ้มนางเอกไปหลบในตู้องค์หญิงไม่เจอคนก็เดินตามหาด้วยตัวเองทั้งห้ององค์หญิงเดินมาถึงตู้เสื้อผ้าแต่พอเปิดมาก็ไม่เจออะไรว้ายหน้าแหกเซียวเย่ถิงถามว่าของขวัญที่ให้แปลกใจคืออะไรกันแน่องค์หญิงได้แต่แถส่วนนางเอกเพิ่งจะฟื้นเสี่ยวมู่หลานก็ค่อยๆย่องพานางเอกใส่เสื้อคลุมหลบออกมาแล้วเสี่ยวมู่หลานก็พานางเอกมานอนพักกลางสนามหญ้ารอนางเอกค่อยๆตื่นพอจะยื่นมือไปแตะนางเอกก็ตื่นขึ้นมาพอดีนางเอกเพิ่งนึกได้ว่าเมื่อคืนเป็นฝ่ายรุกเสี่ยวมู่หลานด้วยตัวเองก็ตกใจลุกขึ้นมาพูดว่าขอบคุณแต่ไม่กล้ามองหน้าเสี่ยวมู่หลานยอมรับแล้วก็ผูกเงื่อนแบบเดียวกันที่เสื้อคลุมให้นางเอกนางเอกอึ้งเลยถามว่าทำไมผูกเงื่อนนี้เป็นเสี่ยวมู่หลานก็บอกว่านางเอกเป็นคนสอนไงแล้วเรียกนางเอกว่าพี่สาวเซี่ยอันเลอร์หรือชื่อจริงของนางเอกทั้งสองคนเคยเล่นด้วยกันตอนเด็กๆนางเอกรู้ปุ๊บก็ลุกจะหนีทันทีแต่เสี่ยวมู่หลานห้ามไว้บอกรู้หมดแล้วว่านางเอกคือใครรู้ด้วยว่านางเอกวางแผนอะไรแล้วต้องผ่านความทรมานแบบไหนมาบ้างที่แท้เสี่ยวมู่หลานไปสืบมาหมดแล้วเรื่องนอนคุณใสก็เลยใช้แผนซ้อนแผนทำให้เซียวเย่ถิงหัวเดียวกระเทียมรีบจะได้รักนางเอกอย่างจริงใจมีแค่วิธีนี้นางเอกถึงจะรอดนางเอกน้ำตาคลอว่ารู้แล้วยังไงนางไม่อยากดึงเซียวมู่หลานเข้ามาพัวพันแต่เซียวมู่หลานพูดเป็นฉากๆว่าทั้งหมดนี้นางเอกดึงตัวเองมาเกี่ยวชัดๆจนนางเอกรีบปิดปากเซียวมู่หลานช็อตใกล้ชิดเซียวมู่หลานแกล้งพูดว่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่าให้หลอกเลยเขี่ยทิ้งหรือวันไหวกับตัวเองกันแน่ถามว่าทำไมนางเอกไม่ยอมรับว่าเคยวันไหวกับตัวเองบ้างตอนนั้นที่ทำเป็นไม่สนใจไม่เคยเป็นห่วงตัวเองบ้างหรอนางเอกก็บอกว่าไม่เลยเสี่ยวมู่หลานยังแกล้งพูดว่ารู้งี้เก๊กต่ออีกนิดดีกว่าพอนางเอกหันหลังจะไปเสี่ยวมู่หลานก็ดึงนางเอกมากอดไว้เบาๆบอกว่าแผนการต่อไปนี้จะไม่ให้นางเอกแบกคนเดียวอีกแล้วถ้าไม่อยากทำร้ายตัวเองก็อย่าปฏิเสธตัวเองเลยนะก่อนจะน้ำตาไหลเบาๆนางเอกก็ร้องไห้เหมือนกันแต่ก็ยอมกอดเซียวมู่หลานแล้วส่วนเซียวมู่หลานก็บอกว่าต่อไปนี้ให้ฟังแผนตัวเองบ้าง
จะต้องทำให้นางเอกสมปรารถนาและอยู่ข้างกายนางเอกต่อไปแล้วสองคนนี้ก็กอดกันเบาๆโอ้ยฉันเอาใจช่วยทั้งคู่เลยเนี่ยมันจะลงเอยที่ใครทั้งคู่นั่งลงคุยกันเซียวมู่หลานบอกว่าจะให้เซียวเย่ถิงรักนางหมดใจแล้วก็จะมีคนคนนึงขวางอยู่หรือก็คือตัวตนนางเอกนั่นแหละแต่นางเอกยิ้มขำบอกถ้านางยังมีตัวตนในใจเซียวเย่ถิงจริงตอนนั้นเซียวเย่ถิงจะฆ่าคนทั้งสกุลเซียอันก้าวขึ้นสู่อำนาจได้ยังไงแต่เซียวมู่หลานก็บอกให้เชื่อใจตัวเองเหอะแล้วสองคนนี้ก็มานั่งเล่นละครด้วยกันที่ห้องเซียวเย่ถิงบุกเข้ามาหานางเอกถามว่าเมื่อคืนทำไมจู่ๆก็หายไปไม่บอกเลยเซียวมู่หลานลุกไปต่อยเซียวเย่ถิงบอกว่าเมื่อคืนองค์หญิงเล่นงานนางเอกยังไงบ้างดีนะที่ตัวเองตามไปเซฟไว้ทันเซียวเย่ถิงย้อนคิดทุกอย่างแล้วก็อึ้งส่วนเซียวมู่หลานก็ดูแลนางเอกอย่างดีต่อหน้าเซียวเย่ถิงแล้วบอกถ้าปกป้องนางเอกไม่ได้ก็เป็นราชบุตรเขยไปดีๆส่วนเรื่องปกป้องนางเอกตัวเองจะทำเองก่อนจะเดินออกไปเซียวเย่ถิงเดินมานั่งกุมมือนางเอกขอโทษที่ทำให้นางเอกต้องเจออะไรแบบนี้แต่นางเอกใส่หัวบอกว่าต้องโทษนางที่มีใจให้เซียวเย่ถิงจนองค์หญิงรู้เข้าถามว่านางไม่สวยใช่ไหมทำท่าจะลุกมาแต่งหน้าเซียวเย่ถิงรีบห้ามบอกยังไงนางก็สวยแล้วค่อยๆหวีผมให้เบาๆนางเอกเรียกเซียวเย่ถิงว่าถิงเกอเกอเหมือนสมัยที่นางเคยเรียกเล็กๆจนเซียวเย่ถิงชะงักบอกเคยมีคนเรียกตัวเองแบบนี้เหมือนกันพอนางเอกถามว่าใครกลับไม่ยอมพูดต่อนางเอกบอกว่าอยากจะกินถั่วแดงเหมือนตอนเด็กๆอีกเซียวเย่ถิงก็ยิ่งอึ้งนางเอกน้ำตาไหลแล้วบอกไม่งั้นหวีผมให้นางเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นกันก่อนจะค่อยๆแหวกผมไปอีกข้างทำให้เห็นไฝเล็กที่หลังหูซึ่งไฝเม็ดนี้ตอนนั้นเซียวเย่ถิงเป็นคนเจอคนแรกเซียวเย่ถิงยังเคยพูดว่านี่จะไม่มีวันทำให้ใครมาแทนที่นางได้คราวนี้เซียวเย่ถิงน้ำตาไหลจนทำหวีหลุดมือเลยจ้านางเอกแอบมองเซียวเย่ถิงในกระจกแล้วก็ถามว่าเซียวเย่ถิงเป็นอะไรเซียวเย่ถิงได้แต่เดินเซออกจากห้องไปเลยแล้วเซียวเย่ถิงก็ไปรื้อของเก่าออกมาจนเจอปิ่นที่เคยมอบให้นางเอกตอนเล็กๆตอนนี้เองที่เซียวเย่ถิงนึกได้แล้วว่าตุ้มห้อยปิ่นนี้เคยเป็นสีแดงและนางเอกในฐานะแม่นางปานเมืองเคยพูดว่ามีสหายให้มาแต่คนตายไปแล้วเซียวเย่ถิงคิดถึงตอนเด็กๆหลังจากที่บ้านนางเอกตายหมดคนรับใช้ก็เอาแค่ปิ่นนี้มาให้บอกนางเอกตายไปแล้วตอนนั้นเซียวเย่ถิงร้องไห้เสียใจมากส่วนตอนนี้เซียวเย่ถิงก็ไปเดินกลางถนนดึกๆคนเดียวท่ามกลางหิมะตกมองปิ่นคิดถึงอดีตระหว่างทั้งคู่แล้วก็น้ำตาไหลจำได้ว่าตอนมอบปิ่นให้นางเอกมีสายตาจริงใจยังไงตอนนี้นางเอกยังมีชีวิตอยู่แต่สายตาเปลี่ยนไปหมดแล้วเซียวเย่ถิงทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้อยู่คนเดียวเสี่ยวมู่หลานตามหาคนสกุลเซี่ยอันที่ยังเหลือรอดไม่กี่คนกลับมาได้บอกเรื่องที่เกิดปีนั้นเป็นเพราะรัชทายาทอ้างว่ามีจดหมายสมคบศัตรูแล้วบอกว่าจะหาทางตามหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ก่อนจะดื่มเหล้าสาบานกันเสี่ยวมู่หลานพานางเอกมาเดินเล่นในเมืองบอกที่ผ่านมาสกุลพวกนางซ่อนตัวกันเก่งมากจริงๆเสี่ยวมู่หลานอยากจะจับมือนางเอกแต่ก็ไม่กล้าพอมีโอกาสก็พลาดตลอดจนมีคนวิ่งมาเกือบชนเข้าเสี่ยวมู่หลานเลยช่วยรับตัวนางเอกไว้จนเหมือนทั้งคู่จะกอดกันแล้วสองคนนี้มองตากันท่ามกลางโคมไฟที่สวยงามทั้งเมืองคืนนั้นเซียวเย่ถิงถือปิ่นมายืนมองหน้านางเอกที่กำลังหลับคิดถึงตอนที่นางเอกมาเปลี่ยนผ้าพันแผลป้อนยาให้คิดถึงเรื่องที่นางพูดว่าไม่อยากขวางทางระหว่างเซียวเย่ถิงกับองค์หญิงเซียวเย่ถิงกำปิ่นแน่นจนเลือดไหลแต่พอเซียวเย่ถิงเดินออกไปนางเอกก็ลืมตาขึ้นมาวันต่อมาเซียวเย่ถิงมาพูดกับรัชทายาทเรื่องถอนมั่นบอกตัวเองไม่ได้มีตำแหน่งลูกชายจวนแม่ทัพอะไรแล้วไม่คู่ควรกับองค์หญิงทำเอาองค์หญิงยืนตาแข็งน้ำตาไหลส่วนรัชทายาทที่ดูไม่น่าใช่คนดีก็กริ้วหนักที่เซียวเย่ถิงจะมาทำน้องสาวที่รักเสียใจองค์หญิงเดินมาตบหน้าเซียวเย่ถิงบอกถ้าจะถอนมั่นต้องเป็นนางที่เป็นคนถอนเป็นคนที่ไม่ต้องการเซียวเย่ถิงแล้วจนเซียวเย่ถิงออกจากวังไปแบบเงียบๆทิ้งให้องค์หญิงแค้นนางเอกลูกตาแทบทะลุเซียวเย่ถิงกลับมาที่หน้าป้ายบรรพบุรุษสกุลเซี่ยอันทั้งหมดที่จริงแล้วปีนั้นตอนที่เซียวเย่ถิงมาจัดการทุกคนในสกุลเซี่ยอันเซียวเย่ถิงกัดฟันพูดแถมยังหันกลับไปร้องไห้หนักมากเซียวเย่ถิงจุดธูปไหว้คิดในใจว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเซียวเย่ถิงไม่เคยเลือกวิธีการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งเพื่อสักวันจะต่อต้านรัชทายาทได้ตัวเองจะได้คืนความบริสุทธิ์ให้ทุกคนและตอนนี้รู้แล้วว่านางเอกยังไม่ตายก็จะขอใช้ทั้งชีวิตเพื่อปกป้องนางเซียวเย่ถิงยังไม่ทันจะได้เงยหน้าก็ถูกองค์หญิงโปะยาสลบจับมาจ้ะพอฟื้นมาอีกทีก็เจอว่าตัวเองโดนจับมัดชีบอกว่าชีรู้จักเซียวเย่ถิงดีมากพอไงเลยรู้ว่าทุกครั้งที่อารมณ์ไม่ดีเซียวเย่ถิงจะมาไหว้ขุนนางกบฏที่นี่คิดถึงเซี่ยอันเลอร์เซียวเย่ถิงตะโกนด่าห้ามนางพูดว่ากบฏตอนนั้นพวกเราก็รู้ดีว่ารัชทายาทใส่ร้ายทุกคนแต่องค์หญิงส่วนว่ารู้นะว่าเซียวเย่ถิงคงคิดว่าช่วยเหลือสกุลเซี่ยอันไม่ได้แล้วถึงได้รับปากมาจัดการสกุลเซี่ยอันแล้วก็วางแผนแอบปกป้องชีวิตเซี่ยอันเลอร์เซียวเย่ถิงเลยรู้แล้วว่าชีนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังการ
จุดไฟเผาสกุลเซี่ยอันยายองค์หญิงหยิบปิ่นไปด้วยท่าทางโรคจิตบอกใช่สินางเลือกเซียวเย่ถิงแล้วไงแล้วจะปล่อยให้ผู้หญิงที่มีสัญญามั่นหมายกับเซียวเย่ถิงมีชีวิตอยู่ต่อได้ยังไงล่ะบอกนางก็เกลียดตัวเองเหมือนกันแหละตอนนั้นยังเด็กก็เลยไม่รู้ว่าคนเป็นไม่อาจสู้คนตายได้หัวเราะบอกว่าทั้งหมดก็คือความผิดเซียวเย่ถิงบอกว่านางเอกหรือปานเมืองก็ต้องตายเพราะเซียวเย่ถิงเช่นกันแล้วปาปิ่นลงพื้นจนแตกเซียวเย่ถิงโมโหถามว่าชีทำอะไรนางเอกยายองค์หญิงก็บอกว่าป่านนี้นางเอกคงจะไม่รอดนางจะทำให้นางเอกหายไปจากใจเซียวเย่ถิงอย่างสิ้นเชิงตอนนั้นนางเอกอยู่ในเมืองเซียวมู่หลานเพิ่งเดินกลับไปเอาของให้นางเอกที่ลืมไว้ก็มีชายชุดดำขี่ม้ามุ่งตรงมาลักพาตัวนางเอกไปกลางวันแสกๆกลางตลาดจ้าเสี่ยวมู่หลานออกมาเห็นก็รีบชิงม้าของคนชุดดำที่ตามหลังมาแล้วก็ตามไปทันทียายองค์หญิงก็เปลี่ยนเป็นร้องไห้บอกนางปักใจกับเซียวเย่ถิงมาตลอดถ้าเซียวเย่ถิงเปลี่ยนใจไม่ยกเลิกการมั่นนางก็จะปล่อยนางเอกไปจะรับปากทุกเรื่องโอ๊ยเมื่อกี้ยังหัวเราะเป็นคนบ้าอยู่เลยแต่เซียวเย่ถิงไม่มองหน้านางสักนิดเพราะกำลังแอบตัดเชือกที่ข้อมืออยู่เสี่ยวมู่หลานตามคนร้ายที่จับตัวนางเอกไปถึงหน้าผาทั้งสองคนส่งซิกให้กันจนเสี่ยวมู่หลานยิงธนูช่วยนางเอกไว้ได้นางเอกเกือบตกผาไปด้วยแต่เซียวมู่หลานวิ่งมาดึงนางเอกขึ้นมาจนตัวเองร่วงลงไปแทนช่วงวินาทีสุดท้ายยังใช้ธนูยิงคนร้ายที่ตามมาทำร้ายข้างหลังช่วยนางเอกไว้แล้วร่วงลงไปโดยไม่เหลือคำพูดอะไรไว้เลยนอกจากยิ้มให้นางเอกครั้งเดียวเท่านั้นโอ้ยนางเอกช็อกตะโกนร้องไห้ด่าฟ้าด่าสวรรค์ว่านางผิดอะไรทำไมต้องพรากทุกคนไปจากนางทำไมต้องให้นางแบกรับทุกอย่างเพียงลำพังนางเอกหัวเราะร้องไห้แบบใจสลายมากแล้วก็โทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเองพูดว่าที่ผ่านมานางหวั่นไหวกับเซียวมู่หลานมากมายไหนเซียวมู่หลานอยากได้ยินกับปากนี่นาขอแค่เซียวมู่หลานไม่ตายนางจะพูดทุกอย่างนี้ให้ฟังร้องไห้บอกให้กลับมาหานางได้ไหมตอนที่นางเอกร้องไห้แทบขาดใจเซียวมู่หลานก็ปีนกลับมาจากขอบหน้าผาบอกยังไม่ทันได้ฟังนางเอกเลยจะตายได้ยังไงพอปีนขึ้นมาก็บอกไหนพูดอีกทีซิตะกี้ได้ยินไม่ชัดจนนางเอกโผล่เข้าไปกอดเซียวมู่หลานยังพูดเล่นว่าต้องรอจนเกือบตายนางเอกถึงจะยอมพูดหรอถามว่าที่พูดว่าหวั่นไหวคือชอบตัวเองใช่ไหมสายตาคาดหวังมากแต่นางเอกมองหน้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ชอบแต่ชอบไม่ได้ต่างหากเซียวมู่หลานก็บอกว่านับจากนี้นางเอกไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะนางเอกไม่มีทางทำอะไรไม่ได้แบบนี้อีกแล้วทั้งคู่ก็ค่อยๆจูบกันเบาๆตอนนี้เองเซียวเย่ถิงถึงเพิ่งวิ่งมาเห็นภาพนี้เข้าเซียวเย่ถิงน้ำตาไหลแล้วหยิบปิ่นของนางเอกที่หักแล้วออกมาก่อนที่ส่วนหนึ่งของปิ่นจะค่อยๆร่วงลงพื้นเซียวเย่ถิงเดินซึมอยู่คนเดียวที่แท้เมื่อก่อนคิดว่านางเอกตายไปแล้วตอนนี้ถึงเพิ่งรู้ว่าการสูญเสียที่แท้จริงคือการที่นางอยู่ตรงหน้าแต่กลับมองไม่เห็นตัวเองต่างหากเซียวเย่ถิงเดินมาเจอแม่ที่ศาลานอกเมืองต่างคนต่างน้ำตาคลอแม่บอกรู้เรื่องหมดแล้วเซียวเย่ถิงก้มลงคุกเข่าบอกเป็นลูกอักตันยูที่รักษาตำแหน่งของแม่ไว้ไม่ได้แล้วยังทำลายอนาคตตัวเองอีกทำให้แม่ต้องผิดหวังแต่แม่บอกว่าแม่ต่างหากที่เป็นคนผิดไม่ว่าจะสถานะตำแหน่งใดๆแม่เป็นคนอยากได้และบีบบังคับเซียวเย่ถิงเพราะคิดว่าพวกนี้จะทำให้เซียวเย่ถิงมีความสุขตอนนี้เองแม่ถึงเพิ่งเข้าใจว่าไม่เคยคิดถึงลูกเลยว่าต้องการอะไรกันแน่แล้วเข้าไปกอดเซียวเย่ถิงร้องไห้แม่ลูกได้แต่กอดกันน้ำตาไหลแล้วแม่ก็บอกว่าเซียวเย่ถิงอยากทำอะไรก็ไปทำเถอะไม่ต้องห่วงแม่แล้วแม่จะไม่กลับลงเขาไปกับลูกด้วย1 เดือนต่อมาเซียวเย่ถิงถูกประกาศแจ้งคนหายคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนางเอกนั่งอยู่กับเซียวมู่หลานถึงแม้ว่านางจะไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆสักนิดแต่พิษหนอนคุณใส่ก็ยังอยู่ในตัวนางอยู่ดีเซียวมู่หลานบอกว่ารวบรวมหลักฐานเรื่องพ่อนางเอกแล้วถึงจะไม่ถึงขั้นล้มรัชทายาทแต่น่าจะทำให้เต้สั่งพิจารณาคดีใหม่ได้แน่นอนแต่เซียวมู่หลานก็ยังไม่ให้ยื่นหลักฐานใดๆเพราะกลัวนางเอกจะเป็นอันตรายเนื่องจากยังมีหนอนคุณใส่อยู่นางเอกน่าเศร้าคิดว่าถ้าเซียวเย่ถิงไม่ปรากฏตัวก็คงไม่ทันเวลาแล้วเซียวมู่หลานหันไปมองแล้วค่อยๆจับมือนางเอกถามว่าเราแต่งงานกันดีไหมท่ามกลางดาวตกเต็มฟ้าถึงวันแต่งงานทั้งจวนประดับไปด้วยคำมงคลและผ้าแดงแต่ดึกคืนนั้นจู่ๆไหถังก็มาแจ้งว่านางเอกหายไปในที่สุดมันก็มาชนกับตอนเปิดเรื่องแล้วจ้าเซียวเย่ถิงโผล่มาหานางเอกในใจคิดว่านางเอกคงไม่รู้สินะว่าตัวเองจำนางเอกได้แล้วและครั้งนี้จะไม่ยอมปล่อยมือไปเด็ดขาดเซียวเย่ถิงบอกนางเอกว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ยอมให้เซียวมู่หลานได้ยกเว้นนางเอกเท่านั้นเพราะนางเอกเป็นของตัวเองมาตลอดส่วนนางเอกถามว่าไม่ว่านางอยากได้อะไรก็จะให้งั้นหรอเซียวเย่ถิงตอบทันทีว่าให้นางเอกน้ำตาไหลค่อยๆก้าวเข้าไปเหมือนจะจูบแล้วกระซิบข้
ข้างหูว่านางต้องการให้ทุกคนทอดทิ้งเซียวเย่ถิงพ่ายแพ้ชื่อเสียงป่นปี้สูญเสียทุกอย่างก่อนจะยิ้มให้สายตาสุดแค้นที่จริงนี่คือแผนที่เซียวมู่หลานกับนางเอกตกลงกันไว้ว่าให้ทั้งคู่จัดงานแต่งเพื่อล่อเซียวเย่ถิงออกมาเซียวมู่หลานตามมาช่วยนางเอกพร้อมกับคนทั้งจวนแล้วเหลือเซียวเย่ถิงยืนอึ้งน้ำตาคลอคิดถึงภาพอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาทุกสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไปทั้งแม่ทั้งพ่อน้องชายสถานะทุกอย่างก่อนจะเดินมามองหน้าทั้งสองคนพูดเบาๆว่าถ้านี่คือทุกสิ่งที่ต้องการก็จะให้ได้สมหวังก่อนจะควักมีดสั้นออกมาจนทุกคนตกใจเซียวเย่ถิงจับตัวนางเอกมาหารัชทายาทแต่มันก็ด่าเซียวเย่ถิงว่าไม่อยากเห็นหน้าคิดว่าพาสาวงามมาคนเดียวจะลืมเรื่องที่เซียวเย่ถิงทำไว้งั้นหรอแต่เซียวเย่ถิงตาวาวบอกว่าผู้หญิงคนนี้รัชทายาทต้องสนแน่เพราะนางคือทายาทสกุลเซี่ยอันรัชทายาทโมโหทันทีด่าว่าเซียวเย่ถิงจะข่มขู่ใช่ไหมเนี่ยก่อนจะหัวเราะเยาะเย้ยว่างานที่ให้เซียวเย่ถิงไปทำตอนนั้นไม่ว่าหมาที่ไหนก็ทำได้ทั้งนั้นแหละแหมมันด่าแรงแถมยังบอกว่าเพราะเห็นแก่หน้าน้องสาวถึงได้เห็นหัวเซียวเย่ถิงบ้างเซียวเย่ถิงลุกขึ้นมาพูดว่าตอนนั้นตัวเองยังเล็กเลยต้องช่วยรัชทายาทกำจัดคนเห็นต่างแต่ถ้าเกิดเต้รู้เรื่องทั้งหมดขึ้นมาไม่รู้เต้จะว่ายังไงบ้างนะรัชทายาทก็เย้ยว่าเซียวเย่ถิงกับนางเอกเนี่ยจะเอาอะไรมาค้นล้มตัวเองแหมใครมันจะไปเชื่อแกสองคนซึ่งที่จริงตอนนั้นเซียวมู่หลานถือหลักฐานเอาไปฟ้องร้องกับเต้ถึงในวังแล้วเช่นกันเต้ไม่เชื่อง่ายๆเซียวมู่หลานโดนขู่ว่าถ้ากล้าแต่งเรื่องเท็จต้องหัวหลุดจากบ่าแต่ถ้าผิดจริงเต้จะไม่ละเว้นรัชทายาทแน่นอนด้านรัชทายาทก็หัวเราะด่าเซียวเย่ถิงว่าพ่อตัวเองที่แก่ง่ายตายยากหรอจะยอมฟังแล้วทำท่าจะส่งเซียวเย่ถิงนางเอกไปลงนรกด้วยกันทั้งคู่แต่แล้วกงคนสนิทของเต้ก็ปรากฏตัวเพราะแอบฟังอยู่นะแล้วเด้อในที่สุดรัชทายาทก็เลยถูกสั่งกักบริเวณให้รอสืบสวนคดีบ้านนางเอกเซียวมู่หลานกำลังเดินออกจากวังที่จริงแล้ววันแต่งงานเซียวเย่ถิงชักมีดออกมาเพื่อลองใจเซียวมู่หลานปกป้องนางเอกด้วยการกำมีดไว้ด้วยมือเปล่าจนเลือดไหลส่วนเรื่องวันนี้เซียวเย่ถิงเป็นคนให้หลักฐานทั้งหมดออกมาบอกว่าเป็นของขวัญแต่งงานของนางเอกกับเซียวมู่หลานให้เซียวมู่หลานเอาไปมอบให้เต้ก่อนจะบอกว่าครั้งนี้ไม่ว่าใครแพ้เราก็จะตายกันหมดเซียวมู่หลานเรียกเซียวเย่ถิงว่าพี่แล้วบอกครั้งนี้เราต้องชนะส่วนที่ตำหนักรัชทายาทยายองค์หญิงเข้ามาเห็นพี่ชายโดนจับก็โกรธนางเอกบุกเอามีดจะมาแทงเซียวเย่ถิงเป็นคนมารับไว้แทนยายองค์หญิงตกใจเสียใจมากแต่ก็โดนลากออกไปอีกคนเซียวเย่ถิงค่อยๆสุดลงส่วนนางเอกกอดเซียวเย่ถิงไว้ได้แต่ร้องไห้บอกว่าขอโทษเซียวเย่ถิงค่อยๆจับหน้านางบอกที่แท้นางเอกโตแล้วสวยขนาดนี้สิ่งที่นางเอกต้องการตัวเองมอบให้หมดแล้วนะส่วนที่ติดขังพ่อแม่บุญธรรมเอาไว้เจอพวกท่านแล้วจะค่อยๆใช้คืนให้นางเอกรีบบอกว่าห้ามตายถ้านางอยากให้ตายก็คงลงมือตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วต้องอยู่ต่อไปให้ได้นางจะทำให้เซียวเย่ถิงเจ็บปวดทรมานได้ไงเซียวเย่ถิงค่อยๆหยิบปิ่นที่หักไปแล้วออกมาน้ำตาไหลพยายามจะปักที่ผมนางเอกพูดเหมือนสมัยเด็กว่าให้ปักปิ่นนี้ไว้จะได้ไม่ทำนางหายอีกแต่ยังไม่ทันได้ปักก็หมดลมหายใจอยู่ในอ้อมกอดนางเอกปิ่นที่หักก็ตกลงในมือเช่นกันนางเอกได้แต่กอดร่างเซียวเย่ถิงไว้ร้องไห้บอกว่านางไม่ได้อยากให้เซียวเย่ถิงตายซะหน่อยยิ่งเห็นว่าปิ่นที่อยู่ในมือคืออันที่เซียวเย่ถิงเคยปักให้ตอนเด็กๆก็ยิ่งร้องไห้ด้วยความเสียใจในที่สุดคดีบ้านนางเอกก็ถูกตัดสินใหม่ว่าเป็นเพราะรัชทายาทวางแผนเต้สั่งปลดรัชทายาทและจับกุมผู้เกี่ยวข้องนางเอกได้คืนชื่อสกุลเซียวมู่หลานก็มีผลงานได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพพิทักษ์ชายแดนนางเอกเดินหน้าเศร้าออกจากวังแล้วคืนนั้นก็มาเดินอยู่คนเดียวท่ามกลางหิมะตกเซียวมู่หลานวิ่งมาตะโกนถามว่าทำไมนางเอกถึงคิดจะจากไปไม่ลาที่จริงวันที่เซียวเย่ถิงเอาหลักฐานมายื่นให้เซียวมู่หลานนางเอกก็แอบเห็นเช่นกันนางเอกพูดกับเซียวมู่หลานแค่ว่าทุกอย่างจบสิ้นลงแล้วไม่ฟังที่เซียวมู่หลานพูดว่าระหว่างเราเพิ่งเริ่มบอกแค่ว่าตอนนี้นางไม่รู้แล้วว่านางเป็นใครแล้วจะพูดเรื่องของเราได้ยังไงนางต้องการเวลาเพื่อลืมทุกอย่างเกี่ยวกับป้านเมืองแล้วก็ขอให้เซียวมู่หลานลืมนางไปซะเถอะเซียวมู่หลานน้ำตาซึมถามว่าแล้วตัวเองลืมไม่ลงทำยังไงนางเอกน้ำตาไหลบอกว่าให้คิดซะว่าทั้งหมดแค่ฝันไปตอนนี้ต้องตื่นจากฝันแล้วให้เซียวมู่หลานไปใช้ชีวิตตัวเองซะชีวิตบ้านเมืองและเซียอัลเลอร์ที่ผ่านมาจบไปนานแล้วส่วนชีวิตนางตอนนี้นางก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเดินน้ำตาซึมจากไปเซียวมู่หลานรู้สึกเหมือนเห็นเซียวเย่ถิงมายืนยิ้มให้ข้างหลังบอกรออะไรตามนางไปสิเซียวมู่หลานคิดถึงวันที่ตัวเองบอกพี่ชายว่าชอบนางเอกมากจริงๆตอนนั้นเซียวเย่ถิงเดินไปปักลูก
ธนูให้ตรงเป้าแล้วหันกลับมายิ้มให้พูดว่าครั้งนี้เซียวมู่หลานชนะแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วไปมีความรักดีๆได้แล้ว3 ปีต่อมาไหถังวิ่งรีบร้อนมาเล่าว่าเซียวมู่หลานเพิ่งรบชนะมาไม่รู้เมื่อไหร่จะมาเจอนางเอกได้นางเอกยิ้มเบาๆไม่ตอบรับอะไรแล้วนางเอกก็เอาแต่คิดถึงครั้งแรกที่นางพบกับเซียวมู่หลานคิดถึงคำพูดทั้งหมดที่เคยคุยกันนางเอกนั่งเรือสวนกับเซียวมู่หลานในเมืองทั้งคู่เห็นหน้ากันก็ตอนที่เรือสวนกันไปแล้วนางเอกลงมาเดินตามหาเซียวมู่หลานในเมืองอยู่นานในที่สุดเซียวมู่หลานก็มายืนยิ้มรออยู่บนสะพานในที่สุด2 คนนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากผ่านเรื่องราวมากมายนางเอกน้ำตาคลอส่วนเซียวมู่หลานก็กอดนางเอกแล้วจูบเบาๆจบดีแบบไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคนว่าจะมาลงเอยแบบนี้ได้ดูไปก็คืองงไปมากว่าตกลงใครเป็นพระเอกโอ้ยคุณพระขอบคุณที่จบดีนะคะทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ